สวัสดีครับวันนี้ผมอยากมาพูดเรื่องตอนนั้นน่ะผมตื่นเช้ามาผมดีใจมากเลยครับผมได้เจอทะเลครับตามมาครับมันเป็นทะเลที่สวยงามดูครับดูครับดูครับตากล้องดูครับน้ำท่วมครับดูครับแล้วผมจะพูดอะไรให้ฟังครับตอนนั้นน่ะผมจะขี่แล้วเดินไปแล้วผมจะพาไปดูทะเลนั่นผมจะบอกไอ้ตรงนั้นแห้งแล้งมากครับผมเคยทำคลิป EB Channel ประจนภัยนะครับไปดูนะครับ EB Channel นะครับโอ้แล้วก้มเลยครับตากล้อง นะครับผมเคยทำคลิป EB Channel นะครับไปดูเลยครับตรงนี้เนี่ยมันแห้งเลยครับแบบแห้งแล้งมากครับแล้วดูครับดูดิครับนี่ครับนี่ครับวันนี้ก็ไม่ลึกนะครับเดี๋ยวนี้ลึกแล้วตอนนั้นน่ะเมื่อวานน่ะผมน่ะไปกดเงินแต่ตรงนั้นแต่ผมขี่ไปน่ะกับพี่ผมนะมันจะเป็นทางโค้งแล้วจะมีน้ำตอนนั้นว่ะขี่ไปเรื่อยๆรถก็ดับครับน้ำมันเข้ารถทีนี้รอไปนานๆแล้วก็เอาทำลักน้ำออกก็อะไรทำให้น้ำมันออกแล้วก็สตาร์ทได้แต่ว่าตอนที่ผมบื้นนะมันควรออกเพราะน้ำมันไหลมาแรงมากทีนี้รถใหญ่ก็มอีกครับมันก็ตึ้มแล้วก็แต่โชคดีครับที่ผ่านมาได้แล้วก็ใช้ทางลัดครับเมื่อวานผมบอกเลยครับนี่ครับถ้าเถียงนาตรงนี้ครับนี่ครับมันลึกประมาณเท่านี้ครับเท่านี้เลยเราจะมาดูใกล้ๆคุณลองไปดูในคลิป EB Channel ครับ E กับ B แล้วก็ CH นะครับเว้นวรรคก่อนเขียนตัวใหญ่นะครับโอเคเราจะข้ามไปเกาะอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราจะข้ามไปไงครับน้ำมันท่วมครับตากล้องครับว่านี่มันเป็นแบบจุ่มเนาะผมอาจจะไม่ว่างครับเพราะว่านี่ทางนี้มันขึ้นไปไม่ว่างก็เพราะไม่ค่อยทำคลิปก็อยากเลือกตามไปซูมดูครับคือว่าผมตรงนั้นมันจะมีเขาเรียกอะไรครับตากล้องเรียกว่าห้วยครับเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยถ่ายดูดีนะมันจะเป็นดินแบบนี้ครับแต่มันจะเป็นดินแดงใหญ่กว้างที่นี่อ่ะมันเป็นห้วยเป็นน้ำแต่มีคนตึกสะดุ้งเลยครับเป็นน้ำอีกที่นี่มันพัดขึ้นมาภาษาอีสานเรียกเป็นตะย่านนะครับมันลงไปแล้วพี่จริงเดี๋ยวครับแล้วเราต้องเดินมาทางครับผมก็ไม่อยากลงน้ำเท่าไหร่งูไปแล้วแล้วนี่ครับไม้ถูกพัดมามันถูกพัดมาครับเราจะมาวัดความลึกเท่าไหร่ครับหนักมากอันนี้เฮ้ยเลยตามมาต้องให้ตากล้องนำนะครับจุ่มวันนี้ก็เพลงดีวะเดี๋ยวจับกล้องนะตรงนี้ผมบอกเลยเป็นที่แห้งแล้งมากครับลึกกึบตากล้องนั่นเราจะพาไปทางครับเราจะไปได้ไงโอ้โหเนี่ยนี่พาตรงนี้ไปนะได้บอกเลยตรงนี้เป็นที่แห้งแล้งมากที่ผมเคยเดินมาเล่นแบบที่กินน้ำนะครับตรงนี้จำได้ไหมครับตรงที่ผมมาประจนภัยอาจจะไม่ดูเราต้องเดินไปตามคันแทนานะครับ
เน็ตลงไปแล้ว ใช่ครับเนี่ยทะเลแต่ก่อนเป็นที่แห้งแล้งครับ แต่ตอนนี้ครับโอ้มันไปไม่ได้วะทำไงดีวะลึกประมาณข้อหน้าแข้งนะครับน้ำท่วมครับเมื่อวานผมไปก็น้ำท่วมอะไรน้ำท่วมอะไรนะ เมื่อวานได้พายเรือมาเล่นน้ำนะครับเมื่อวานสุดยอดครับสุดยอดไปมันใกล้ คุณเคยแบบเห็นที่แห้งแล้งมากไหมครับ แห้งแล้งแบบแห้งแล้งมากครับนี่ครับตรงนี้เป็นที่แห้งแล้งเหมือนกันครับเนี่ยเป็นที่แห้งแล้งผมจริงๆครับลองไปดูตรงที่ผมทำคลิปดูครับ ดูตรงที่ผมทำคลิปครับมันจะแห้งแล้งมากครับตรงนี้ก็ระวังพูดจะไม่ขาดคำนี้ครับว่าต้องระวังเดินไปตรงนี้ เรื่อย ต้องเดินไปที่ตรงหญ้าครับตรงที่มันมีหญ้านั่นแหละตรงที่มันมีหญ้าคือเนินขึ้นสูงภาษาอีสานเขาเรียกคันแทนาครับการเดินแบบนี้อาจจะมีจระเข้แล้วแต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นครั้งแรกครับ ครั้งแรกจริงๆครับ ๆเมื่อวานนี้ท่วมป่าข้าวนี้เลยนะครับเมื่อวาน นะครับ ไป ต้องระวังด้วยครับโอ้มีคนกลางมองเลยครับอุ้ยมีปลาด้วยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เฮ้ยลงไปเอา มันลึกครับมันลึก นะครับนี่ครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับปลา เขาถือว่าได้หัวอุ้ย ไปดู แล้วท่อนะแข้งคุณเนี่ย ไปสูงมาใครต้องเปียกแล้ว อุ้ยเทื่อแรงมันก็เลิกเว้ย นี่ดึงเสื้อไป เอ้ยบางคนนี่มันงานแบบ เสียงทะเลครับโอ้ย แข็งน้ำตามเนี่ยมันเขาเจ้าชอบขี่มอไซค์ไปตามดินครับ แต่ตอนนี้ขี่ไปไม่ได้ครับเพราะว่าตรงมันมีหมู่บ้านหนึ่งครับที่โดนน้ำท่วมเป็นทางหายครับ บ้านพังใช่ครับ ตาย แล้วเราขอตัดที่แป๊บนึงเราจะเดินไปตกนี่นะครับแล้วเราจะเดินไปด้านล่างครับมันจะได้ไหมครับ ตอนนี้มีบ้านอยู่หลังนึงนะครับ ถูกท่วมแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่หลังคานะครับ น้ำเมื่อวานเฮ้ยเดินได้ครับเราลองไปตรงเฮ้ยจมบ่ ไม่จบครับไม่จบ เราเริ่มไปตรงที่อยู่ใจของน้ำแล้วนะครับใหญ่มากเลยครับเหมือนกับใหญ่กว่าน้องทั้งมนอีกนะครับสระแมงอีชมเพราะว่าน่าจะสักประมาณกี่กิโลครับเลือด ประมาณ1 กิโลครับกว่าจะถึงห้วยครับ ไม่ครับหมายถึงกว้างความยาวของมันนี่น่าจะ 5 กิโล หมอเอ้ยไก่กว่านี่ ยังไงครับ อ๋อประมาณ เราดูใกล้ๆนู่น มันไกลมากครับประมาณ10 กิโลครับ 10 กิโลได้นะครับ ดูแล้วก็บ้านที่ถูกน้ำท่วมนะครับแล้วก็มีคน ระวังครับมันลึกครับมันลึกครับมันลึกครับ มันลึกครับเราเริ่มมาจุดที่ ตอนนี้คลิปตัวกี่นาทีแล้วครับ 9 นาทีนะครับ เราจะถ่ายถึงกี่นาทีครับ 100 นาทีก็ได้นะ เอาประมาณ20 นาทีก็พอครับเย้มันเฮ้ยมาสวย
ทุกคนไม่เห็นกล้องผมเลยเหรอครับ ยิ่งเริ่มไปยิ่งกันนะครับนี่ครับป่าข้าวที่ถูกพัดนะครับทรงเปียกแน่นอนนะครับได้อาบน้ำเนี่ยตายครับตายไหมมองนี่อย่ามองนี่ถ้าเราไปฝั่งนู้นได้ถือว่าสุดยอดของเนื้อเทพเลยนะครับ โอเคครับผมกลัวแบบบ้าแล้วครับ ผมต้องเดินนำกล้องครับ เวลากล้องเขาตกน้ำครับ ไว้บนไทยน้ำเหลว โอเคครับผมก็กดหยุดกล้องไว้ก่อนแล้วก็เดินค่อยๆเดินไป จองเก็บรถกลับมาแล้วนะครับตอนนี้ เริ่มฝนใกล้ตกแล้วครับ ฝุ่นลินยังไงก็ไม่รู้ครับ ตอนนี้เดินไกลมาครับแล้วผมก็กดหยุดอีกคลิปหนึ่งครับ ตอนนี้ เริ่ม โอเคครับตอนนี้เดินมาได้ครึ่งทางแบบ ครึ่งทางแบบโอ้โหจนกางเกงเปียกเลยครับ ดูตรงนั้นน่ากลัวไหมครับ มันเป็นเสียงห้วย มันเป็นเสียงห้วยน้ำไหลนะครับเสียงน่ากลัวมาก แอมท่านี้นะครับเรากล้องตกน้ำครับ แล้วถ้าเราไปถึงตรงนั้นเราไปสอบสวนคนที่ติดปากเลยนะ กล้าไหมนะครับตอนนี้ กดหยุดคลิปก่อนนะครับ เรา ตอนนี้คลิปกี่นาทีแล้วครับ ตอนนี้11แล้วนะครับ กดหยุด 11แล้วนะครับตอนนี้จะถึงฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่น้ำห้วยมันไหลนะครับ ที่มันไหลมาทางสระนี้นะครับ ว่าห้วยดิบแก้บ้านลำธารครับตอนนี้ฝนลินอยู่นะครับ ฝนยังลินๆนะโทรศัพท์ผมเปียกแน่ต้องรีบครับรีบไปหลบโอ้ยเดี๋ยวโอ้กล้องเหยียกไปต่อ12 นาทีแล้วครับเมื่อกี้ตกน้ำนะครับดีเราผมเอาแขนลุกขึ้นมาได้ครับตรงหน้าจอกล้องเปียกในน้ำนะครับแม่ผมจะด่าไหมครับไม่รู้ตอนนี้เริ่มมาที่อันนั้นแล้วนะครับถ้าผมไม่ตกน้ำนะครับเพราะสมมุติถ้าผมตกน้ำแล้วเอากล้องไปใส่น้ำเนี่ยไม่ได้ดูเลยนะครับโอ้โหคุณเอิร์ธพยายามอย่างหนักผมไม่เคยมาตรงนี้เลยนะครับวิ่งอะไรครับจะตายแล้วนี่วิ่งได้แล้วครับบางครับนี่แล้วครับถึงแล้วกลับบ้านยังไงนะเนี่ยจะตายไหมตายเปล่าโอ้โหน้ำไหลครับว่าเราจะไปดูตรงที่พักบัวครับเสียงนี่คือเสียงลำธารครับ เสียงน้ำไหลมานะนี่ครับข้างในปากน้ำเป็นนั้นเลยนะครับนี่ยังไงนี่น้ำไหลหลานะครับนี่ครับเราไปดูตรงนั้นให้ชัดๆเลย แต่เพิ่งตกลำธารครับ นี่ครับ อันตรายมากครับตรงนี้มันเป็นที่ลึกนะครับซูมเข้าไปตรงนั้นครับ ซูมไม่ได้เอากดบ่ได้เลยครับ เช็ดกล้องครับนี่ครับถ้าเราตกลงไปนะครับคือว่าตรงนี้ลึกประมาณแบบลึกมากนะครับ ถ้าเราโอ้โหสีไหลไปได้นี่ ที่บอกว่าบ้าน ไหลโอ้กระดาษเปียกเลยนะครับกระดาษนี้จะทำคลิปเราไม่บอกนะ